ระหว่างนี้ขนมเรียกอะไร เงินครับ ลุงไม่หิวหรือไง หนูครับ เคยกินปลาโลมาไหม ไม่เคย เราเมื่อกี้เดินผ่านอะไรมาก องขยะครับ มีที่ตาโอ้ยจะข่าวว่าดังใหญ่เลยดูเด็ดอ่ะ มีพี่ขอทานคนหนึ่งเข้ามาขอตังค์ผม พี่น่าสงสารมากผมถามว่าหิวไหม หนูครับ ผมเลยให้ขนมพี่เข้าไปถามว่าเคยกินไหม ไม่เคย และผมก็ถามพี่ว่าทุกวันนี้นอนที่ไหน กองขยะครับ ผมสงสารพี่เขามาก เลยตัดสินใจรับพี่เขาเข้าทำงาน และพี่เขาก็ร้องไห้ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะครับ เอาแล้วมันเล่นกูได้นี่ว่าแล้ว